สบายดีพ่อแม่พี่น้องมดทุกมองทุกบอนมดสุกูสุกนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องเมย์เด้อพี่น้องเมืองแม่พ้นตกพี่น้องเลยทอนเข่าซะเมย์พี่น้องคุณทอนเข่าซะเมย์ตายแท้พี่น้องเอ้ยบานนี่นะน้ำท่วมตายโลดเคืองทงบ่เรือแล้วพี่น้องเอ้ยบานนี้จักมาบามาตกย่ำนี่บัดย่ำดำหายตกกับบ่ตกโพดโพพี่น้องเอ้ยโพดโพบักโม่บักแตงโพดโพอลิอลอแม่พี่น้องตกกระตกแห้งบาทนี่ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ้ยตายแล้วบาทนี่ตกส่งท้ายบอกหรือว่าชิตกแบบใดเนาะพี่น้องเมื่อยดิเมื่อยก็ชีวิตชีว่าของฝนฟ้าอากาศบัดย่ำให้บัดย่ำดำน่ะนะให้ตกกับบ่ตกจนได้สูบน้ำสูบในใส่ที่ช่างพอมาเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องพี่น้องเอ้ยโตกระตกแห้งแต่บาทนี้ฝนตกเดือน11 12พี่น้องพายุพี่บ่าพี่บอพี่ทางมันเป็นแนวนี้กระโพดจะเป็นเห็ดใส่ขนาดเลยมันงัวกระตากคนกองเข่าบุกน้องเอ้ยบุญท้าแพ้แว่อยู่ลุมบุกกองเข่าเดือดทงมันก็ยังเคืองทงพี่น้องเอ้ยสีเขียวแล้วว่าสิไปหมัดเข่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามากพี่น้องต้นร่มต้นคนโคตรโก้พี่น้องส่งค่ายบ่หรือว่ายังสิต่ออีกเนาะอันพ้นนี่ก็ได้คักแต่บ่คักบาดนี้อ่อนเข่าขาแม่กินน้ำคักบาดนี้โอดเลยเนาะพี่น้องลูกสุดท้ายบอกพี่น้องหรือว่ายังสิมาอีกถ้าผู้ได้หู้ว่าพ้นยังสิมาอีกคอมเมนต์มาบอกน้องเมย์เนี่ยเด้อพี่น้องแน่นี่ก็นักนาสาหัสเลยพี่น้องเอ้ยข่าวเต็มทงมืดเลยมืดอื้อเลย
เบิ่งซอยค่อยแหน่เบิ่งทั้งลมทั้งฝนอดโทษนะพี่น้องเดือน11 12ฝนตกทุกผักแม่พี่น้องเอ้ยตายแล้วก็แม่บ้านก่อนเขาเต็มในโอ้โหยตกไม้แห้งอีกแห้งกว่านี้อีกเอาจนท่วมเทียงผู้เด้ออยากตกลายก็ได้ตกจนท่วมเทียงคุณวะตกจนท่วมเทียงคุณวะอยากตกลายโทษมาตกแล้วมาตกงามนี่พอดีให้เศร้าไปตกให้เศร้าให้เศร้าหน้าลำบากลำบนเวลาเก็บเกี่ยวผัดย่ามดำน่ะนะเนาะพี่เนาะจะมาโพดมาโพดให้จนสูบน้ำใส่โต๊ะไข่โต๊ะกับโต๊ะจักเกลือโต๊ะมากมานี่อยากโต๊ะลายก็ได้โต๊ะมาจนถ่วมเทียงกูเด้อมึนว่าออกมาแหละกระปนนี่เอาเลยนะพี่น้องมาฮอดนี่น้าเมย์ก็จะได้อำลาข้าจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้พ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเมย์เนี่ยเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจเพื่อให้น้องเมย์ทำคลิปต่อไปเนาะเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยเว้าเรื่องพลาดเรื่องคนนี่ก็ได้เมื่อยขนาดเบิ่งข่าวน้องเมย์ถั่วทงเลยพี่น้องเอ้ยตัวเกี่ยวแล้วนะอันว่าอยู่ในต้นก็สิบ่คิดอุ๊บคิดอ่างเลยเดียวนี่นะโปรดมาโพสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
และเอฟซีที่หักแพงหมดสุขุสุคน